กองทัพอสูรกายนับล้านที่พุ่งทะยานมาจากฟากฟ้าต้องพินาศย่อยยับด้วยนิ้วชี้เพียงนิ้วเดียวที่สัมผัสผืนธรณีนี่คือมหาสงครามชี้ชะตาจักรวาลเมื่อจอมมารผู้ครอบงำโลกส่งขุมกำลังทั้งหมดมาเพื่อหยุดยั้งการบรรลุธรรมบุรุษผู้ประทับนั่งเพียงลำพังด้วยมือเปล่าจะเอาชีวิตรอดจากหาฝนอาวุธมรณะที่พุ่งเข้าใส่ได้อย่างไรและใครคือพยานเพียงหนึ่งเดียวใต้แผ่นดินที่จะมาพลิกกระดานสงครามให้กษัตริย์แห่งมารต้องยอมสิโรราบมารับชมกันต่อกับเรื่องราวศึกพญามารและพระแม่ธรณีหลังเสี่ยงทายบารมีด้วยการลอยถาดทองคำลงสู่แม่น้ำเนรัญชราสิทธัตถะในสภาพร่างกายที่ฟื้นฟูจนสมบูรณ์ได้พักผ่อนอิริยาบถในดงไม้สาละตลอดช่วงกลางวันเมื่อดวงอาทิตย์คล้อยต่ำทอแสงสีทองอมแดงฉาบผืนฟ้าในยามเย็นมหาบุรุษก้าวเดินอย่างสง่างามดุจราชสีห์มุ่งหน้าไปยังต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ตั้งตระหง่านระหว่างทางพระองค์ได้พบกับโสธิยพราหมณ์ชายตัดหญ้าผู้มีจิตใจบริสุทธิ์พราหมณ์หนุ่มเกิดความเลื่อมใสในรัศมีจึงน้อมถวายหญ้าคา8กำมือที่เพิ่งเกี่ยวมาใหม่สิทธัตถะรับหญ้าคานั้นไว้และเสด็จดำเนินต่อไปจนถึงโคนต้นพระศรีมหาโพธิ์อันร่มรื่นพระองค์ประทับยืนด้านทิศตะวันออกหันพระพักตร์มุ่งตรงไปทางทิศตะวันตกจากนั้นทรงสลัดหญ้าคาทั้ง8กำมือลงบนพื้นดินว่างเปล่าเบื้องล่างอย่างแผ่วเบาปาฏิหาริย์บังเกิดขึ้นทันทีพื้นดินขรุขระกลับราบเรียบและยกตัวขึ้นกลายเป็นบัลลังก์แก้วอัปปราชิตบัลลังก์แห่งชัยชนะนี้กว้างใหญ่ถึง14 ศอกเปล่งประกายรัศมีเจิดจ้าดุจเพชรมันคือที่ประทับอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเกิดจากบารมีทั้ง10 ทัศที่ทรงสั่งสมมานับพบนับชาติไม่ถ้วนธรรมชาติรอบข้างต่างหยุดนิ่งสายลมหยุดพัดดุจจักรวาลกำลังกลั้นหายใจรอคอยมหาบุรุษก้าวขึ้นประทับนั่งขัดสมาธิบนบัลลังก์แก้วอย่างมั่นคงเพื่อต้อนรับรุ่งอรุณพระองค์ทรงจัดระเบียบร่างกายให้ตั้งตรงกำหนดสติแน่วแน่และปิดกั้นความรู้สึกทางโลกจนหมดสิ้นวินาทีนั้นสิทธัตถะได้เปล่งวาจาตั้งสัจจะอธิษฐานครั้งสุดท้ายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์แม้เนื้อและเลือดในร่างกายของเรานี้จะเหือดแห้งหายไปจนหมดสิ้นแม้จะเหลือเพียงหนังเอ็นและกระดูกที่ผูกติดกันไว้ด้วยความทรมานหากเรายังไม่บรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าเราจะไม่มีวันลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้เป็นอันขาดแม้ชีวิตจะต้องแตกสลายลงไปก็ตามสิ้นคำประกาศสัจจะอธิษฐานอันห้าวหาญกระแสคลื่นแห่งความมุ่งมั่นได้แผ่ทะลวงทุกมิติแผ่นดินสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นฟ้าแลบแปรปราบโดยไร้เมฆฝนเพื่อตอบรับความเด็ดเดี่ยวพลังงานแห่งความสว่างไสวพุ่งทะยานแหวกผ่านชั้นบรรยากาศขึ้นไปสู่สวงสวรรค์มันสว่างจ้าจนไปรบกวนความมืดมิดในอาณาจักรของผู้ครอบงำสรรพสัตว์ให้หลงมัวเมาผู้ปกครองสูงสุดแห่งสวรรค์ชั้นที่6กำลังรับรู้ว่านักโทษคนสำคัญที่สุดกำลังจะแหกคุกออกไปณสวรรค์ชั้นปรานิมิตวสวัตตีดินแดนสูงสุดที่เต็มไปด้วยกามคุณและความหลงไหลพญามารวสวัตตีจอมราชันแห่งหมู่มารผู้ขัดขวางการทำดีสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนเขาทอดพระเนตรลงมาเห็นนักบวชหนุ่มสากยวงศ์กำลังนั่งสมาธิอย่างสงบนิ่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พญามารตระหนักทันทีว่าบุรุษผู้นี้กำลังจะก้าวพ้นขอบเขตอำนาจและหลุดพ้นวัฏสงสารหากตรัสรู้สำเร็จเขาจะไม่เพียงรอดพ้นไปคนเดียวแต่จะนำพาสรรพสัตว์นับไม่ถ้วนหลุดพ้นตามไปด้วยความริษยาและโกรธแค้นปะทุขึ้นในใจของพญามารดุจภูเขาไฟระเบิดเขาตวาดลั่นสั่งตีกลองรบเรียกพลพรรคปีศาจทั้งหมดในอาณาจักรให้มารวมตัวกันกองทัพมารนับล้านตนผุดขึ้นจากเงามืดแต่ละตนมีรูปร่างอัปลักษณ์และใหญ่โตมโหฬารพวกมันส่งเสียงคำรามกระหายเลือดหมายจะฉีกเนื้อสิทธัตถะให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยพญามารเนรมิตแขน 1,000 ข้างในแต่ละมือถืออาวุธร้ายแรงที่แตกต่างกันเขาขึ้นประทับบนช้างคิริเมฆขันธ์ช้างศึกคุ้มเกราะมหึมาที่สูงใหญ่จนบดบังแสงสว่างมวลเมฆสีดำทะมึนก่อตัวบดบังท้องฟ้าโลกเข้าสู่ความมืดมิดก่อนเวลาอันควร
เสียงเคลื่อนพลของกองทัพมารทะลวงลงมาจากฟากฟ้าดังกึกก้องราวกับแผ่นดินจะแตกเป็นเสียงมหาสงครามแห่งจิตใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังอุบัติขึ้นเพื่อทดสอบชายผู้นั่งหลับตาเพียงลำพังเมื่อการข่มขู่ไม่เป็นผลพญามารจึงสั่งเปิดฉากโจมตีด้วยอาวุธทำลายล้างขั้นสูงสุดเขาบันดาลให้เกิดหาฝนพิฆาต9ประการพุ่งกระหน่ำเข้าใส่มหาบุรุษหมายบทขยี้ให้แหลกเป็นจุนพายุลมกรดรุนแรงที่ถอนรากต้นไม้ใหญ่เมื่อพัดมาถึงร่มพระศรีมหาโพธิ์กลับกลายเป็นเพียงลมแผ่วเบาหาฝนกระแสน้ำเชี่ยวกรากที่ตกลงมาอย่างบ้าคลั่งกลับไม่สามารถทำให้พระวรกายเปียกปอนได้แม้แต่หยดเดียวตามมาด้วยหาฝนหินยักษ์ลุกไฟบรรลัยกันและหาฝนอาวุธนานาชนิดที่พุ่งมาจากทุกทิศทางหาฝนถ่านเพลิงหาฝนเท่าร้อนหาฝนทรายคมกริบและหาฝนโคลนตมเดือดพล่านพุ่งทะยานเข้าใส่ปิดท้ายด้วยความมืดมิดอันธการที่ถูกปล่อยลงมาปกคลุมจักรวาลเพื่อสร้างความหวาดผวาแต่อำนาจมุ่งร้ายทั้งมวลต้องพ่ายแพ้ต่อบารมีธรรมและความเมตตาบริสุทธิ์ของมหาบุรุษอาวุธมรณะเหล่านั้นเมื่อสัมผัสรัศมีธรรมก็แปลสภาพกลายเป็นดอกบัวสวรรค์และกลีบไม้ทิพย์โปรยปลายลงมาบูชากองทัพมารต่างตะลึงเบิกตากว้างไม่อาจเข้าใจว่าความสงบนิ่งจะต้านทานความบ้าคลั่งได้อย่างไรสิทธัตถะยังคงประทับนั่งหลับตาเยือกเย็นไม่หวั่นไหวต่อมฤตยูที่อยู่ห่างเพียงแค่คืบเดียวเมื่ออาวุธกายภาพไร้ผลพญามารจึงเปลี่ยนยุทธวิธีมาใช้สงครามจิตวิทยาเขากระตุ้นช้างศึกคิริเมขนเข้าประชิดบัลลังก์แก้วแล้วตวาดอ้างสิทธิ์ด้วยความโอหังพญามารประกาศว่าอัปราชิตบัลลังก์นี้เกิดขึ้นมาเพื่อเขาผู้เป็นเจ้าแห่งโลกียวิสัยเท่านั้นเขาหันไปถามกองทัพปีศาจนับล้านว่าใครคือพยานยืนยันซึ่งพวกมันก็โห่ร้องตอบรับอย่างพร้อมเพรียงพญามารหันกลับมาเยาะเย้ยสิทธัตถะว่าในที่ห่างไกลเช่นนี้ไม่มีใครกล้าเป็นพยานให้บารมีของท่านหรอกสิทธัตถะลืมตาขึ้นช้าๆทอดพระเนตรพญามารด้วยสายตาเปี่ยมด้วยความกรุณาไร้ความโกรธเคืองพระองค์เปล่งวาจานุ่มนวลแต่หนักแน่นว่าบัลลังก์นี้เกิดจากบุญบารมีที่สะสมมาตลอดการเวียนว่ายตายเกิดในเมื่อไม่มีสิ่งมีชีวิตใดกล้าเป็นพยานเราขออ้างอิงเอาผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่นี้มาเป็นพยานสิ้นคำกล่าวพระองค์ทรงคว่ำฝ่ามือขวาและเหยียดนิ้วชี้แตะลงบนพื้นผืนธรณีนี่คือปฐมบทแห่งปางมารวิชัยสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่โลกต้องจดจำปลายนิ้วที่สัมผัสดินเพียงแผ่วเบากลับสร้างแรงสั่นสะเทือนรุนแรงยิ่งกว่าอาวุธนับล้านชิ้นรวมกันทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสปฐพีแผ่นดินก็เกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรงดุจจะแยกออกจากกันเสียงลั่นกึกก้องไปทั่วทุกชั้นพิภพพื้นดินเบื้องหน้าบัลลังก์แก้วค่อยๆแยกออกปรากฏร่างพระแม่ธรณีเทพีแห่งพื้นดินผู้จดจำทุกหยาดน้ำแห่งบุญบารมีที่สรรพสัตว์หลั่งรินนางพนมมือก้มกราบถวายบังคมต่อสิทธัตถะด้วยความเคารพอย่างสูงสุดก่อนหันไปเผชิญหน้ากองทัพมารประกาศก้องว่ามหาบุรุษผู้นี้ได้สร้างทานบารมีมานับไม่ถ้วนน้ำกรวดที่ทรงหลั่งลงธรณีในทุกภพชาติมีปริมาณมหาศาลจนไม่อาจประเมินค่าได้เพื่อเป็นพยานพระแม่ธรณีจึงปลดปล่อยมวยผมและบีบคั้นอย่างเต็มกำลังหยาดน้ำที่สะสมไว้จากการกรวดน้ำนับอสงไขยพรั่งพรูไหลทะลักออกมาอย่างบ้าคลั่งมันกลายเป็นมหาอุทกภัยกระแสน้ำเชี่ยวกรากพัดโหมกระหน่ำเข้าใส่กองทัพมารนับล้านอย่างไม่ทันตั้งตัวช้างศึกคิริเมฆขนถูกกระแสน้ำซัดจนล้มกลิ้งทหารปีศาจถูกพัดพาจมหายไปในเกลียวคลื่นอย่างย่อยยับพระยามารวัสวดีที่เคยเยื่อหยิ่งบัดนี้เปียกปอนพ่ายแพ้หมดรูปจำต้องยกมือประนมยอมสิโรราบมวลเมฆสีดำสลายตัวไปแสงดาวเปล่งประกายขึ้นแทนที่เป็นสัญญาณแห่งความสงบสุขชัยชนะเหนือศัตรูภายนอกเสร็จสิ้นลงแล้วแต่สงครามดับกิเลสภายในจิตใจกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนนี้ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้ถูกทำลายด้วยอาวุธหรือความรุนแรงแต่พ่ายแพ้ต่อบารมีที่สะสมมาอย่างยาวนานการบีบมวยผมของพระแม่ธรณี
คือสัญลักษณ์ยืนยันว่า ความดีที่เคยทำไว้จะเป็นเกราะคุ้มกันภัยในยามวิกฤตเสมอ คำถามคือศัตรูภายนอกพ่ายแพ้ไปแล้วแต่ศัตรูภายในที่ซ่อนเร้นมานับล้านชาติจะถูกกำจัดอย่างไร เมื่อความเงียบสงัดของค่ำคืนปกคลุมมหาบุรุษต้องเดินทางย้อนอดีตกลับไปเผชิญหน้ากับกองกระดูกของตนเองเตรียมพบกับตอนต่อไปรุ่งอรุณแห่งการตรัสรู้เมื่อปัญญายาณถูกนำมาใช้ไล่ล่านายช่างปลูกเรือนและทำลายกงเกวียนแห่งความทุกข์ให้สิ้นซากตลอดกาลกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อร่วมเป็นพยานในวินาทีแห่งการบรรลุธรรมที่โลกต้องจารึกห้ามพลาดเด็ดขาด